บทเรียนที่ 5 เวลาว่างชอบทำอะไร เวลาว่างชอบทำอะไร ฉันชอบเล่นโยคะ ฉันชอบเล่นโยคะ แล้วเธอล่ะ ชอบทำอะไรเวลาว่าง แล้วเธอล่ะ ชอบทำอะไรเวลาว่าง ผมชอบวิ่งจ็อกกิ้ง ผมชอบวิ่งจ็อกกิ้ง และชอบออกกำลังกายในยิม และชอบออกกำลังกายในยิม คุณล่ะ ชอบทำอะไรในเวลาว่าง คุณล่ะ ชอบทำอะไรในเวลาว่าง ฉันชอบไปทะเลกับแฟน ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันชอบไปทะเลกับแฟน ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ บางครั้งก็มากับครอบครัว บางครั้งก็มากับครอบครัว คุณชอบเล่นฟุตบอลไหม คุณชอบเล่นฟุตบอลไหม แน่นอน ผมชอบเล่นฟุตบอล แน่นอน ผมชอบเล่นฟุตบอล ฉันไม่ชอบเล่นฟุตบอล แต่ฉันชอบทำกับข้าว ฉันไม่ชอบเล่นฟุตบอล แต่ฉันชอบทำกับข้าว แล้วคุณล่ะ ชอบทำอะไร แล้วคุณล่ะ ชอบทำอะไร ผมชอบกินอาหาร ผมรักอาหาร ผมชอบกินอาหาร ผมรักอาหาร คุณชอบช้อปปิ้งหรือเปล่า คุณชอบช้อปปิ้งหรือเปล่า ฉันชอบช้อปปิ้ง เราไปช้อปปิ้งด้วยกันค่ะ ฉันชอบช้อปปิ้ง เราไปช้อปปิ้งด้วยกันค่ะ ตัวเลขไทย40 ถึง 50 ตัวเลขไทย40 ถึง 50 41 41 42 42 43 43 44 44 45 45 46 46 47 47 48 48 49 49 50 50
สวัสดีค่ะคุณสมชายสบายดีไหมคะไม่ได้เจอกันนานสวัสดีค่ะคุณสมชายสบายดีไหมคะไม่ได้เจอกันนานสบายดีครับวันศุกร์นี้ที่บริษัทของผมมีงานปาร์ตี้วันเกิดคุณนุชว่างไหมครับสบายดีครับวันศุกร์นี้ที่บริษัทของผมมีงานปาร์ตี้วันเกิดคุณนุชว่างไหมครับวันเกิดของใครคะวันเกิดของใครคะวันเกิดของผมเองวันเกิดของผมเองไปแน่นอนกี่โมงคะไปแน่นอนกี่โมงคะวันเสาร์เวลา6 โมงเย็นที่บริษัทของผมครับวันเสาร์เวลา6 โมงเย็นที่บริษัทของผมครับแล้วเจอกันค่ะแล้วเจอกันค่ะ7 วันใน1 สัปดาห์มี7 วัน7 วันใน1 สัปดาห์มี7 วันวันจันทร์วันจันทร์วันอังคารวันอังคารวันพุธวันพุธวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันศุกร์วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันศุกร์ตอนเย็นว่างไหมผมอยากจะชวนไปงานวันเกิดเพื่อนวันศุกร์ตอนเย็นว่างไหมผมอยากจะชวนไปงานวันเกิดเพื่อนว่างค่ะไปกี่โมงว่างค่ะไปกี่โมงเจอกัน6 โมงเย็นหลังเลิกงานนะเจอกัน6 โมงเย็นหลังเลิกงานนะวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คุณจะไปไหนวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คุณจะไปไหนผมจะพาครอบครัวไปเที่ยวลูกสาวของผมชอบทะเลมากแล้วคุณล่ะสุดสัปดาห์นี้จะไปไหนผมจะพาครอบครัวไปเที่ยวลูกสาวของผมชอบทะเลมากแล้วคุณล่ะสุดสัปดาห์นี้จะไปไหนฉันคิดว่าน่าจะอยู่บ้านฉันทำงานหนักมากเลยฉันอยากพักผ่อนที่บ้านฉันคิดว่าน่าจะอยู่บ้านฉันทำงานหนักมากเลยฉันอยากพักผ่อนที่บ้าน